จะสว่างกว่าของหนูเหมือนรอบที่แล้วที่เราถ่ายกันว่าของพี่ตั้มยังสว่างของหนูมืดก็ถ่ายเมื่อๆเนี้ยนะพี่ตั้มได้เดี๋ยวต้องไปดูในมือถือโอ้หมางูกุ้งยุงก็มากกุ้งโอ้กุ้งนึ่งกับปลาอะไรปลาทงปลาอะไรน่ากะเดียกุ้งตาแดงนะพี่ตั้มกุ้งมันอะว่าเดี๋ยวเวลาเราลงคลิปเราก็ใส่ภาษาอังกฤษนำหน้าได้ก็เหมือนได้ปลาตัวใหญ่นะตัวนึงด้วยกุ้งติดทุกรอบเลยใส่กุ้งไว้แถวนี้โอ้วันนี้โดดนี่ตอนนี้นี่ไปแล้วตาแดงขึ้นหน้าพอกลางคืนนึง
ลิปมันยาวไปเราก็ถ้ายาวน้องให้ยาว10 นาทีเลยถ้ายาว10 นาทีเดี๋ยวเราไปตั้งขายมันมีโฆษณาตรงกลางเลยด้วยโอ้ไม่ต้องใช้นี่เลยไม่ต้องใช้แจ้งอยู่เลย มืดนะน้องเนาะนี่น้องนี่โอ้โหคือได้ทุกรอบที่ไอ้นี่ไปนั่นตัวใหญ่อยู่นู้นในกล้องมันจะเห็นชัดไหมเนี่ยเห็นไหมของน้องเห็นเลยค่ะดีดแน่แล้วพี่เยอะนะพี่ตั้มตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยหนูกลัวมันดีดอย่างเงี้ยกลัวมันดีดลงคอน้องก็ได้ทำก็ได้หมดเดี๋ยวตีทำให้น้องต้องได้ของผมไหวน้องออกมานั่งให้พี่ก็ได้ที่นอนไปนั่งตรงนี้นั่งหลังเตะน้องหนังซึ่งน้องคอยลั่งไปหนังตรงนู้นก็ได้ซึ่งก็อันนี้ติดตามออกมาหนังมาตั้งบนตั้งน้องออกมานั่งให้เด็กกรุงนี่มัดมันนี่ไงทึ่งไหมของน้องน้องต้องส่องมือลำบากกว่าเดิมไหมตายไหมอ่ะตายไม่งั้นเดียวได้ไอ้หนัง2 คนเลยตรงนั้นเนี่ยน้องยับมันก็ได้มายับมันนะมาตังไอ้นูกว้างก็ได้พี่ตั้มตัวใหญ่ดีนี้เอาไงนี้น้องปิดอันนี้ไว้ช่องนึงไอ้นี่เดี๋ยวตังไม่ได้2 คนหนังได้ไหมเก้าอี้หนังไม่พอ2 คนหนังบนนู้นคนหนึ่งได้นี่อะไรตั้มนั่งบนเก้าอี้ก็ได้เดี๋ยวหนูนั่งบนเนี่ยน้องมาได้ถ่ายกล้องหรือว่าหนูนั่งบนเก้าอี้น้องนั่งบนเก้าอี้หนังนะเพื่อนแม่หวังหน้ามันเกี่ยวพี่ตั้มเกี่ยวเนื้อเกี่ยวจับนี่จับมันน้ำเกี่ยวเนื้อป่ะเกี่ยวจับไปโอ้ได้เนี่ยได้ตอนนี้ได้ยินรถเลยมือไอ้น้องก็เจ็บเลยน้ำที่คอเพื่อแขนยาวđấy mà đeo ยังน้องออกแล้วแต่แขนยาวของผมก็ยังอยู่ที่แค่บ้านได้แล้วพ่อไม่เป็นไรแกแคว้นอยู่นี่ก็ใส่ต่อแท้ก็ยังได้อยู่มันปลาไอ้นี่จำอะไรเนี่ยเขาเรียกปลาอะไรนะพ่อแต่ตัวเล็กใช่ไหมพ่อเลยไม่เอาเขาตัวใหญ่เขาทำอะไรอ่ะทอดพี่ตั้มย่างย่างจ้ะอันนั้นปลาลิ้นหมาไม่พ่อที่เขาทอดเจ๊ไปหนึ่งไม่เท่าไหร่แต่มันเจ๊ไปมันไม่หลุดแต่พี่ตั้มมันเกี้ยวเหรอเกี้ยวแล้วมันเรา
ที่ตะเกียวจักถือนะพวก พี่ตามตัวเล็กจะหนี ปล่อยไหม ปล่อยตัวเล็ก สองไป อย่าจับให้แรงครับ ค่ะ พอไม่ติดกางเกงนะ ฮะ ต้นตานี่พี่ตามเยอะของอ้วนๆนะ มันแบบเท้า ปลาเล็กๆนี่ที่แม่เอาปลา ล้อมคุณมีตอน วันนี้เยอะไม่พอรู้สึกมันหลายลำเลย เต็มไปหมดเลยนะลองว่าต้นเล็กก็ได้แต่ย้ายต้นแต่เดียวแกมีหน้ามีเอาได้